สวัสดีครับผมต้อมบิงดีนะครับพบกันอีกแล้วที่เมืองลพบุรีนะครับวันนี้ มาอยู่ตั้งนานแล้วนะครับก็10 กว่าวันนะครับยังไม่ได้เห็นรถไฟนะครับที่เมืองลพบุรีนะครับตอนนี้รถไฟกำลังจะวิ่งผ่านนะครับเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากเลยครับตอนนี้เราลุ้นกันมากเลยว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนโอ้ตื่นเต้นมากเลยครับที่กำลังจะมาถึงตอนนี้โอเคครับกำลังมาครับมาแล้วครับมาแล้วค่อยๆอันนี้เบาๆครับค่อยมาเบาๆโอ้มาแล้วครับมาแล้วสงสัยจะขึ้นเหนือนะครับนี่ขบวนนี้สงสัยจะขึ้นเหนือครับโอ้หลายโบกี้นะครับสงสัยจะขึ้นเหนือครับสุดยอดมากเลยครับโอเค